สวัสดีครับทุกคน Today we are going to learn one of the most commonly used verbs in Thai the word "เอา" เอาถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลยครับ The word "เอา" can actually be confusing for many English speakers because "เอา" is one of the most flexible Thai words. Depending on the context, it can mean take, get, have, want, or even do. But in Thai, we often use just one word, "เอา" "เอา" For example, ผมจะเอาอันนี้ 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 ผมกำลังจะไปเอาของ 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 เอาอะไรอีกไหม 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 เอาไงดี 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 In Thai, the word "ao" is mainly used in two major ways. The first way is when you need to choose something, do something, or want something. It can be used for objects, actions, or choices, either for yourself or when you're asking someone else to decide. For example, เอาอันนี้ไหม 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 เอา เอา ไม่เอา ไม่เอา เรากำลังจะไปซื้อกาแฟ เอาด้วยไหม เรากำลังจะไปซื้อกาแฟ เอาด้วยไหม เรากำลังจะไปซื้อกาแฟ เอาด้วยไหม เอา เอา ไม่เอา ไม่เอา รับอะไรดีคะ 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 หนูเอาชาไทยเย็นหวานน้อยค่ะ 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 ผมเอาคาปูชิโน่เย็นครับ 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 ชอบเพื่อนเราเหรอ เอาเบอร์ไหม ชอบเพื่อนเราเหรอ เอาเบอร์ไหม ชอบเพื่อนเราเหรอ เอาเบอร์ไหม เอาดิ รออะไร เอาดิ รออะไร เอาดิ รออะไร ฝนตกแล้วเอาไงดี พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ไหม ฝนตกแล้ว เอาไงดี พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ไหม ฝนตกแล้วเอาไงดี พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ไหม พรุ่งนี้ก็ได้ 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 The second major use of "เอา" is when you need to grab, carry, move, or bring something somewhere. For example, จะไปไหนหรอ จะไปไหนหรอ จะไปไหนหรอกำลังจะเอาโทรศัพท์ไปซ่อม กำลังจะเอาโทรศัพท์ไปซ่อม กำลังจะเอาโทรศัพท์ไปซ่อม ซื้อปลาไปทำอะไรกิน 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 จะเอาไปทำต้มยำ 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 พรุ่งนี้ว่างไหม เอารถแม่ไปซ่อมแอร์ให้หน่อย พรุ่งนี้ว่างไหม เอารถแม่ไปซ่อมแอร์ให้หน่อย พรุ่งนี้ว่างไหม เอารถแม่ไปซ่อมแอร์ให้หน่อย
ว่างครับว่างครับเราลืมคอมไว้ที่บ้านเอามาให้ที่ออฟฟิศหน่อยเราลืมคอมไว้ที่บ้านเอามาให้ที่ออฟฟิศหน่อยเราลืมคอมไว้ที่บ้านเอามาให้ที่ออฟฟิศหน่อยได้ให้เอาไปตอนนี้เลยไหมได้ให้เอาไปตอนนี้เลยไหมได้ให้เอาไปตอนนี้เลยไหมเอามาตอนเที่ยงก็ได้ตอนเช้าติดประชุมเอามาตอนเที่ยงก็ได้ตอนเช้าติดประชุมเอามาตอนเที่ยงก็ได้ตอนเช้าติดประชุม And those are the two main ways Thai people use the word "ow." But besides that, "ow" also appears in many common Thai expressions. Here are 10 phrases you may have heard before. เอาใจเอาใจเอาใจใจ literally means heart or feelings. Together, เอาใจ means trying to please someone or make them happy. ทำไมกลับบ้านไวจัง ทำไมกลับบ้านไวจัง ช่วงนี้แฟนงอนอยู่ ต้องเอาใจหน่อย ช่วงนี้แฟนงอนอยู่ ต้องเอาใจหน่อย เอาแต่ใจ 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 This phrase looks similar to the previous one, but the meaning is completely different. แต่ means but or only. เอาแต่ใจ describes someone who only cares about what they want without thinking about other people. It's often used to criticize someone's personality. ทำไมเขาเอาแต่ใจจัง ทำไมเขาเอาแต่ใจจัง ทำไมเขาเอาแต่ใจจังอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน เอาเปรียบ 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 เปรียบ means compare or gain advantage. This phrase means taking advantage of someone for your own benefit. ทำไมไม่ไปช่วยเพื่อนทำงาน เอาเปรียบเพื่อนรู้ไหม ทำไมไม่ไปช่วยเพื่อนทำงาน เอาเปรียบเพื่อนรู้ไหม เอาชนะ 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 ชนะ means win เอาชนะ means to defeat someone or achieve victory ผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนยูในบ้านตัวเองไป 7-0 ผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนยูในบ้านตัวเองไป 7-0 ผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนยูในบ้านตัวเองไป 7-0 เอาคืน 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 คืน means return เอาคืน means to get revenge or get something back ผลฟุตบอลเมื่อวานนี้แมนยูสามารถเอาคืนได้สำเร็จด้วยการเอาชนะลิเวอร์พูลไป 3-1 ผลฟุตบอลเมื่อวานนี้แมนยูสามารถเอาคืนได้สำเร็จด้วยการเอาชนะลิเวอร์พูลไป 3-1 ผลฟุตบอลเมื่อวานนี้แมนยูสามารถเอาคืนได้สำเร็จด้วยการเอาชนะลิเวอร์พูลไป 3-1 เอาผิด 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 ผิด means wrong เอาผิด means to punish someone according to rules or the law ครูต้องเอาผิดเธอตามกฎของโรงเรียนนะเพราะเธอมีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนครูต้องเอาผิดเธอตามกฎของโรงเรียนนะเพราะเธอมีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนเอาหน้า เอาหน้า
เอาหน้า หน้า means face เอาหน้า means doing something mainly to get praise or look good in front of others แหมทำงานเอาหน้าอยู่คนเดียวเลยนะแหมทำงานเอาหน้าอยู่คนเดียวเลยนะแหมทำงานเอาหน้าอยู่คนเดียวเลยนะช่วงนี้ไม่ได้หรอกอาทิตย์ที่แล้วทำพลาดไปเยอะช่วงนี้ไม่ได้หรอกอาทิตย์ที่แล้วทำพลาดไปเยอะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเรื่อง means matter or issue เอาเรื่อง usually means taking serious action against someone or pressing charges ผมจะเอาเรื่องคุณเดี๋ยวผมจะไปแจ้งตำรวจผมจะเอาเรื่องคุณเดี๋ยวผมจะไปแจ้งตำรวจ but in slang เอาเรื่อง can also mean surprisingly impressive เอาเรื่องว่ะบอลตามอยู่แท้ๆพี่กลับมาชนะได้เฉยเอาเรื่องว่ะบอลตามอยู่แท้ๆพลิกกลับมาชนะได้เฉยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแล้ว means already or now เอาแล้ว is an interjection used when things are about to get dramatic or out of control เอาแล้วสองคนนั้นเริ่มทะเลาะกันอีกแล้วเอาแล้วสองคนนั้นเริ่มทะเลาะกันอีกแล้วเอาแล้วสองคนนั้นเริ่มทะเลาะกันอีกแล้วอ่ะเอาตรงๆนะเอาตรงๆนะเอาตรงๆนะตรง means straight or direct this symbol is called ไม้ยมกไม้ยมกไม้ยมกIn Thai writing, it's used to repeat the previous word twice when reading to emphasize the meaning of that word. Na is a softening particle. This phrase is commonly used at the beginning of a sentence when someone wants to speak honestly or directly. It's very similar to the English phrase, to be honest. เอาตรงๆนะชุดไม่เหมาะเปลี่ยนดีกว่ามันไม่เข้ากับธีมงานเอาตรงๆนะชุดไม่เหมาะเปลี่ยนดีกว่ามันไม่เข้ากับธีมงานเอาตรงๆนะชุดไม่เหมาะเปลี่ยนดีกว่ามันไม่เข้ากับธีมงาน And that's everything for today's video. I hope this lesson helps you understand the different ways Thai people use the word out in real conversations. If you enjoyed this video, don't forget to like and share it to support the channel. And I will see you again in the next lesson. For today, goodbye and see you next time. แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ